หนึ่งในตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันเกม ROV ในซีเกมครั้งนี้ที่เราเป็นเจ้าภาพ แล้วอืมก็มีประเด็นของการโกงเกม จนทำให้ทั้งทีมเนี่ยเรียกว่าจะต้องถอนตัวมาเพื่อเป็นการรับผิดชอบ อืมแล้วประเด็นที่ออกโหนกระแสในวันนี้เลย ผมว่าหลายๆคนอาจจะดูแล้ว พี่บวกก็น่าจะดูมาบ้างแล้ว ผมก็นิดหน่อยนะ อ่าเข้าใจว่าสรุปเลยคือน้องที่ชื่อว่าน้องเกียวหรือโตเกียวเกิร์ลเนี่ยผอืมมผมถามพี่บวงก่อนพี่บวงรู้จักน้องเขาไหมเนี่ยพี่บวงคนในวงการเนี่ยไม่รู้จักผมไม่ได้เล่น ROV ไงผมไม่ผมได้เล่นเกมมือถือผมก็ไม่ได้เล่นไม่เคยเล่น ROV มาก่อนแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจคือมันเหมือนกับ .A เป็นเวอร์ชันมือถือถูกต้องไหมใช่อาก็คือเป็นเกมเหมือนกับว่าเป็นเกมทีมไฟต์ประมาณนี้อาอืมแล้วประเด็นก็คือน้องแอบเอาเครื่องแข่งเนี่ยซึ่งเป็นมือถือกลางเนี่ยไปลงโปรอืมแกรม Discord อืมอันนี้คือที่จากนายกสมาคม e-sport เขาออกมาพูดในงานเลยนะประมาณนี้ในเฮ้ยในรายการโหนกระแสเขาก็มีพูดใช่ในรายการโหนกระแสนี่แหละคำถามที่หลายๆคนถามผมว่าเราก็คงจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัดหรอกแต่ว่าลองถามพี่บุ๋มเผื่อพี่บุ๋มมีข้อมูลอืมเขาถามว่าสรุปไอ้โปรแกรม Discord นี่มันสามารถรีโมตได้เหรอมันไม่ได้เป็นโปรแกรมเอาไว้คุยกันเฉยๆเหรอมันจะโกงด้วยการลงโปรแกรม Discord ได้ยังไงมันไม่ใช่การรีโมทเท่าที่ผมเข้าใจคือสิ่งที่เขาพยายามจะทำอันนี้คืออ้างอิงจากการอธิบายของพี่สันติโหลทองที่เป็นนายกสมาคม e-sport ครับในรายการโหนกระแสวันนี้เลยนะผมดูมาแล้วอืมคือเขาจะโกงแบบนี้แต่ว่าเขาโกงไม่สำเร็จนะอันอานี้อยากจะอธิบายก่อนเขาพยายามจะโกงแต่ไม่ได้แต่เขาโกงไม่สำเร็จอาแต่ว่าแค่การพยายามที่จะโกงก็ผิดมันก็กฎแล้วผิดกฎแล้วผิดกฎต้องถูกตัดสิทธิ์แล้วเข้าใจๆคือสิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาจะให้อีกคนหนึ่งอะที่เป็นคนที่เล่นจริงอะคนที่มีฝีมืออะมานั่งอยู่ใน Discord แล้วล็อกอิน ID เข้าไปแล้วแชร์หน้าจอมาใน Discord แล้วเขาแค่เปิดหน้าจอ Discord ที่แชร์ขึ้นแล้วเขาก็แค่ทำเหมือนว่าเล่นแต่จริงๆอะมันคือหน้าจอใน Discord ที่แชร์อาๆๆๆ มาจากอีกเครื่องหนึ่งแล้วคนที่เป็นคนเล่นจริงก็เล่นจากที่อื่นแล้วคำถามเขาพยายามจะทำแบบนั้นแต่ทำไม่สำเร็จคือแล้วไอ้คนนอกอะมันล็อกอินเข้ามาในการแข่งขันได้ยังไงมันทำได้เหรออันนี้ผมเดานะว่าเขาพยายามจะทำยังไงเพราะว่าจากที่ผมเข้าใจเนี่ยไอ้ตอนแข่งเนี่ยมันเป็นเครื่องของทางงานอืมไม่ให้เอาไปทำอย่างอื่นอืมแล้วเขาจะให้ผู้แข่งเนี่ยจับได้แค่ตอนที่กำลังจะแข่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้แข่งก็จะไม่รู้ ID Password แต่ผมเดาว่าผู้แข่งน่าจะเห็น ID แล้วแก้ Password แล้วส่ง ID Password ไปให้คนที่รอล็อกอิน โอ้เพราะ Discord ว่าเป็นแค่ไอดีมันก็เป็นฉากบังหน้าไอดีที่เขา gen มา มันเป็นไออาดีที่มันไม่ใช่ไอดีของผู้แข่งนะ เป็นไอดีสำหรับแข่งที่มีการ gen มา ผู้แข่งไม่รู้มาก่อนว่าไอดีนี้ไอดีอะไรพาสเวิร์ดอะไร แต่ว่าไอดีมันโชว์อยู่แล้วไง ก็ไปหาวิธีเปลี่ยนพาสเวิร์ดผมเดาเพราะว่าในรายการไม่ได้อธิบายแบบนี้แต่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะทำแบบนี้เพราะไอดีมันกดลืมพาสเวิร์ดเปลี่ยนพาสเวิร์ดได้อยู่แล้ว อืมๆๆๆแต่ก็อย่างที่บอกคือพยายามจะทำแต่ทำไม่สำเร็จแล้วเราก็จะได้เห็นว่าในการแข่งอะพอทำไม่สำเร็จตัวน้องเขาก็ต้องเล่นเองก็เลยแล้วพอตัวน้องเขาเล่นเองเนี่ยก็ในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มเขาก็มีการสัมภาษณ์เพื่อนร่วมทีมว่าโอเค performance มันดร็อปอย่างชัดเจนฝีมือมันเหมือนเป็นคนละคนเลยอาๆพอน้องเขาแบบต้องมาเล่นเองจริงๆเหมือนคนเล่นไม่เป็นอืมแล้วก็มีคลิปเข้าไปดูได้ตอนนี้คลิปก็ยังอยู่ คือกูเข้าไปดูแล้วก็เหมือนคนเล่นไม่เป็นจริงเชี่ๆคือยเหมือนกูเล่นอะโอ้โฮแล้วที่เขาได้มาเป็นตัวแทนประเทศไทยที่หลายๆยูทูบแชนเนิลเนี่ยก็มีบางคนก็พูดถึงการมากระแสของ Tokyo Ghoul ตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงว่าหลายคนก็บอกว่าน้องคนนี้มันฝีมือมันไม่ธรรมดานะคือมันไม่ได้แบบว่าเป็น no name มาเลยแบบซื้อตั๋วเข้าเส้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขามีประวัติของการเป็น carry ที่มหากาพย์อยู่นี่ใช่เปล่าล่ะอืมหรือว่าเขาจะเล่นก็เรียกว่าเล่นเป็นอยู่แล้วโกงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือไม่ใช้คำว่าโกงแล้วกันใช้คำว่า Smurf ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่คือ ศัพท์ในว Smurf งการเขาจะเรียกว่า Smurf ก็คือให้คนที่เก่งกว่ามาเล่นแต่ว่านี่คือแบบทำทรงแอ็กต์ว่าตัวเองเล่นแต่จริงๆคนอื่นที่เป็น Smurf มาเล่นแล้วก็คือผมว่าข้อสงสัยเนี่ยมันไม่แปลกที่จะมีคนตั้งว่าแบบตลอดเวลาที่เขามีชื่อเสียงมาเนี่ย
คือหลอกคนอื่นมาตลอดเลยเหรอคำตอบคือใช่หลอกคนอื่นมาตลอดไอ้เชี่ยซึ่งถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากเว้ยเพราะว่าทุกอย่างมันออนไลน์ไงพี่บิ๊กพอทุกอย่างมันออนไลน์เนี่ยมันไม่ยากแต่ว่ายิ่งโดยเฉพาะว่าตอนที่คุณ Chicken V อาคุณ Chicken V เขาโฟนอินเข้าไปใช่ไหมในอืมรายการโหนกระแสเขาอธิบายทุกอย่างเนี่ยก็คือทุกครั้งที่มันออนไลน์ทุกครั้งที่ต่างคนต่างอยู่ที่บ้านแล้วก็เล่นก็คือฝีมือเขาจะดีตลอดอืมแล้วทุกครั้งที่ไปแข่งเนี่ยรายการแข่งมันจะเป็นอย่างงี้พี่บิ๊กรอบแรกๆรอบที่ไม่สำคัญเขาจะแข่งออนไลน์อืมแล้วพอมันเข้าไปรอบลึกๆแล้วอะเขาจะไปแข่งกันออฟไลน์ อาทุกครั้งที่แข่งออนไลน์ก็คือเล่นเก่งต่างคนต่างเล่นอยู่ที่บ้านอืมแล้วพอไปแข่งออฟไลน์ปุ๊บต้องไปงานจริงๆปุ๊บเขาจะหาข้ออ้างตลอดไม่ไปไม่ไปปวดท้องไม่สบายหนักๆก็คือญาติเสียกูเคยคือคุณ Chicken V อันย้ำอีกครั้งนี้ผมอ้างอิงจากข้อมูลในโหนกระแสหมดอานะไปๆๆดูโหนกระแสได้นี่ผมไม่ได้แบบติ๊งต่างพูดขึ้นมาเองอืมคุณ Chicken V เขาบอกว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งก็คือน้องเขาอ้างว่าญาติเสียแล้วพอเขาไปขยันขยอน้องเขาก็แก๊สไลต์ไงก็บอกประมาณว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงไม่มีหัวใจเลยเหรอญาติเสียนะเว้ยมันจะแบบเฮ้ยกูไปแข่งเกมอะไรอย่างงี้อืมก็แล้วแต่แล้วกันวิเคราะห์กันเอาเองว่าไอ้ญาติเสียนี่จริงไม่จริงอืมแต่ข้อมูลที่เขาให้มาในโหนกระแสมันเป็นแบบนี้แล้วในมุมของทีมอะถ้าเกิดว่ามึงเป็นทีมที่เล่นด้วยกันน่ะบางคนก็ถามว่าเฮ้ยทีมรู้เห็นหรือเปล่าพอน้องเขาพลาดงี้ก็แบบถีบหัวส่งหรือเปล่าหรือว่ามันมีโอกาสที่ว่าไอ้เชี่ยมึงสามารถใช้เทคนิคเนี้ยแม้กระทั่งทีมมึงกับโคชมึงก็ไม่รู้อันนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนพี่หมวกอืมอันนี้ผมพูดตามตรงว่าพูดยากเลยพูดยากการที่ทีมจะรู้หรือไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ทีมจะไม่รู้นะเป็นไปได้ค่อนนะข้างเยอะค่อนข้างเยอะถ้าน้องมันเออ เซียนกับการทำแบบนี้มานานแล้วคือเหมือนกับว่าแม่งแบบแม่งคล่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่เพราะว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าตัวทีมอะไม่เท่าไรแต่ว่าถ้าโคชมามีส่วนร่วมแล้วก็ยังไม่รู้อะผมว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาสเมิร์ฟเนียนอืม มันเนียนที่แบบว่าเขาจะไม่รู้ไงเออเพราะผมเห็นช่วงหนึ่งที่โค้ชให้สัมภาษณ์ก็คือเขาบอกว่ามันเคยมีปัญหาสงสัยตุกติกอย่างงี้ตอนช่วงซ้อมแล้วแล้วก็มีอืมการเข้าไปเตือนแล้วแล้วเหมือนกับว่าอืมน้องก็พูดออกมาว่าผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวไม่มีปัญหาแล้วก็ขอร้องว่าขอโอกาสใหม่แล้วทางโค้ชก็เหมือนว่าบอกว่าเชื่อใจโอเคให้เขาได้เข้ามาเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยต่อไปแต่ว่าอืมกลายเป็นว่า ไอ้เชี่ยอย่างน้อยๆอะมึงน่าจะเล่นเองเป็นบ้างอะแต่มันกลายเป็นว่าโอ้โฮถ้ามึงเล่นเองนี่สภาพมันไม่ได้เลยมันก็คูมันดูแปลกกว่าพี่บ่วงไอ้เชี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันมาหลายรอบแล้วนะกับผู้หญิงที่ไม่เข้าใจวงการนี้เลยแต่พยายามจะเข้ามาเกาะกระแส เชี่ยมันเก่งมากเลยนะการที่มันเกาะกระแสแล้วมันได้รับการยอมรับหลายๆช่องทางจนมาถึงวันเนี้ยเยอะพี่บิ๊กในเยอะเหรอวงการฟุตบอลอย่างเงี้ยน้องผู้หญิงน่ารักๆที่แบบว่าไม่เคยดูฟุตบอลเลยแล้วอยู่ๆก็มาเชียร์ฟุตบอลแล้วก็โดนคนจับโป๊ะเยอะแยะอาใช่ไงอันนั้นมันดูแบบว่าง่ายไงมันดูเห็นไอ้นี่มันดูเออมันไม่มีใครดูออกในวงการเกมก็ไม่รู้อะพูดแบบนี้เนี่ยจะมองว่าอันนี้คือผมมีความคิดชายเป็นใหญ่หรือเปล่ายังไงก็เพราะว่ามีผู้ชายเข้ามาช่วยมันเลยเนียนทำไมอะเป็นผู้หญิงมาช่วยไม่ได้อะพี่บ่วงก็คนที่เสมอเขาเป็นผู้ชายอะเขาจัดการ Technical ทุกอย่างให้อะอ๋อคือเป็นผู้ชายเก่งกว่าอย่างงี้เหรอพี่บ่วงจะบอกผมไม่ได้พูดนะอ้าวทำไมอะ เข้าเรื่องนี้แล้วผมมีคำถามพี่บิ๊กพี่บ่งมีคำถามแล้วทำไมการแข่งขัน E-sport ต้องแบ่งเพศหญิงเพศชาย โอ้โฮคำถามนี่ผมก็เขียนไว้ที่ผมจดไว้นะแต่ว่าพี่บวงไปชิงถามก่อนว่ะเชี่ยเอ้ยคือแข่งขันกีฬาทางกายภาพผมพอเข้าใจได้นะอามันมีความแตกต่างทางกายภาพๆอืมแต่ว่ากีฬาที่ไม่ได้ใช้ร่างกายแต่ใช้สมองทำไมต้องมีการแบ่งพี่บิ๊กใช่เพราะว่าถ้าเกิดให้เราเปรียบเทียบใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นหมากรุกเออหมากรุกเนี่ยเวลาเขาแข่งกันเนี่ยเขาแบ่งเพศไหมผมไม่ทราบแต่อันนี้ผมพูดตรงๆคือผมเข้าใจได้ในบริบทของซีเกมว่าทำไมมีการแบ่งอืมหนึ่งเลยคือกีฬา e-sport เนี่ยเป็นกีฬาที่เพิ่งมาใหม่อาๆมันมาไม่ถึง10 ปีอืมแล้วปกติเนี่ยสมาคมกีฬาเนี่ย
เขาจัดกีฬาเขาก็แบ่งเพศเป็นเพศชายอยู่แล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่พอมันมีกีฬาใหม่เข้ามา มันจะถูกแบ่งเป็นเพศหญิงกับเพศชายโดยอัตโนมัติ โดยที่ อ่า เขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่น อืม อันนี้ผมเข้าใจคือผมไม่ได้พยายามจะไปจี้ พยายามจะไปดูถูก พยายามจะไปถามใคร แต่มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ภายในอนาคต หรือมันควรจะเอามารวมกัน ถ้ามันเป็นกีฬา e-sport ในมุมมองพี่โบงคิดว่ายังไง ผมคิดว่า การที่คุณแบ่งกีฬา e-sport เป็นเพศชายเพศหญิง มันเหมือนเป็นการพูดไกลๆว่า สมองของเพศชายกับเพศหญิงมันต่างกัน ผู้ชายมีศักยภาพ เหมื ใน อน กา กั ร บ เล่นเกม กี มาก ฬาก ว่า กีฬากายภาพที่ต้องแบ่งเพศชายเพศหญิง เพราะว่าศักยภาพทางร่างกายมันต่างกัน ผมเห็นบทความหนึ่งของคุณผู้หญิงที่อยู่ในวงการเกมเขียนว่าไอ้พวกผู้ชายที่คิดแบบเนี้ยมันดูถูกผู้หญิงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผู้หญิงเนี่ยอ่อนกว่า เพียงแต่ว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยผู้ชายมันมีความสนใจมากกว่า มันทุ่มเวลาทรัพยากรลงไปมากกว่า ผู้หญิงเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่มันอาจจะเป็นอาชีพเป็นการงานได้ มันมีบุคลากรที่เข้ามาฝึกฝนน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยระยะเวลาไปยาวๆเนี่ยแน่นอนว่าผู้หญิงถ้าเกิดว่าได้เข้ามาโชว์ความคอมเพทิทีฟในโลกของเกมแล้วเนี่ยไม่แพ้ผู้ชายมันก็มีผู้หญิงเขียนบทความประมาณนี้ ก็เขาก็บอกเองว่าถ้ามันไม่แพ้ผู้ชายเนี่ยทำไมมันต้องแบ่งเป็นลีกผู้ชายผู้หญิงล่ะ ก็เพราะว่าตอ แส น ดง นี้ ว่าเขาก็มีความคิดแนวเดียวกับผม เขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมคิดถูกเปล่า? ใช่ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้หญิงตามมาช้ากว่า แล้วผู้ชายเนี่ยมันนำไปไกลแล้ว ถ้าไม่แบ่ง2ลีกเนี่ยผู้หญิงมันจะไม่ได้เกิด มันจะไม่ได้มีตำแหน่ง มันจะได้ไม่มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าฝีมือของผู้ชายกับผู้หญิงมันห่างชั้นเกิน ในช่วงต้น เพราะว่ามันเป็นโลกของผู้ชายมากกว่าในช่วงที่มันแบบว่าก่อร่างสร้างตัวเอางี้ฟังขึ้นไหม? ถ้าใช้ตรรกะนี้ผมเป็นผู้ชาย แต่ผมไม่มีเวลาเล่นเกม ผมสามารถบ่นได้ไหมว่าแบบ เฮ้ย เหี้ย พวกผู้ชายที่แม่งวันๆมันมีเวลาเล่นเกมเยอะ พวกนั้นน่ะ กูสู้ไม่ได้อะ แบ่งลีกได้ไหม? เป็นเพศชายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเพศชายสำหรับคนทำงานกับคนที่แบบวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเล่นแต่เกม ไม่ได้ดิ มันก็แบ่งไม่ได้อย่างงั้นน่ะ มัน อ้าว เยอะเกินไป อ้าว ทำไมอะ? เพราะฉะนั้น มันก็ตรรกะเดียวกัน ก็คือแบบคนที่มีเวลาเล่นเยอะกับคนที่ไม่มีเวลาเล่นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าเรื่องนี้มันไม่มีความต่างของเพศเลยเนี่ย มันควรจะไม่มีการแบ่งเพศ แล้วก็อยู่ที่ว่าไม่ว่าคุณจะเพศอะไรอะ เอาเป็นว่ามึงเก่งแล้วกันน่ะ มึงก็ควรจะได้ แข่งเหมือนกัน พี่โป่งมองงี้ เรื่องนี้ ใช่ ผมมองงี้ แล้ว ก็ในเมื่อมันวัดกันที่สมองอะ ส่วนอื่นมันไม่เกี่ยว ไม่ว่าข้างล่างคุณมันจะมีหำ หรือจะมีหอย หรือจะเป็นหอยวิทยาศาสตร์ หรือจะเป็นหำวิทยาศาสตร์ เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับข้างบนหรือเปล่า? มันไม่เกี่ยวกับสมองหรือเปล่า? แต่ว่ามันมี1โพสต์อะที่เขาถกเถียงกันในกรุ๊ปบิ๊กบวก หลายๆคนเขาออกว่า เฮ้ย แต่ว่าผู้ชายมันมี reflect ที่ดีกว่า มันมีความสามารถในการตัดสินใจ การกล้ามากกว่า หรือมันมีความไวในเรื่องนี้มากกว่าพี่บวง มันก็เลยจำเป็นว่ามันจะต้องแบ่งเพศไปตลอดนะ เพราะว่าเราจะต้องยอมรับว่าความสามารถการแข่งขันที่มันเป็นเกมลักษณะนี้เนี่ย reflect มันไม่เท่ากัน คือพูดง่ายๆ ผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เท่ากัน ผู้ชายดีกว่า สมองผู้ชายดีกว่าในบางด้าน ผู้ชายดีกว่าในบางด้าน ผู้หญิงก็ดีกว่าในบางด้าน มันมีคนพิมพ์แบบนี้เยอะพี่บวง แล้วคนเห็นด้วยกันเยอะ ในกรุ๊ปบิ๊กบวกอะ พี่บวง แล้วถ้าเกิดเขาบอกอย่างงี้มา พี่บวงคิดว่า แล้วทีนี้แบ่งเพศได้ยัง? ก็แบ่งเพศได้ แต่ต้องยอมรับว่าผู้ชายดีกว่าผู้หญิง อย่างงี้เหรอ? ในเรื่องนี้ ใช่ เพราะว่ามัน ไม่ ก็ ใช่บอกว่าแบ่งเพศได้ แต่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงเท่าเทียมกันเหมือนกันหมด ทำได้เหมือนกัน อา แต่ว่าเวลามาเถียงเรื่องนี้ก็บอก อ้าว ไม่ใช่นะ สมองผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะ ผู้ชายเก่งอีกด้านหนึ่ง ผู้หญิงเก่งอีกด้านหนึ่ง สุดท้ายแล้วยังไง เรื่องนี้มันต้องไปตัดจบที่ไร ต้องไปตัดจบที่งานวิจัยเหรอ? ว่า เฮ้ย มึงมาพูดอย่างงี้ มันก็เป็นแค่ความเห็นมึงไหม ที่มึงคิดว่าผู้ชาย reflect ดีกว่า ผู้หญิงที่ reflect ดีกว่ามันก็มี ใช่ แล้วมันจะวัดยังไงอะพี่บวง ถ้าให้มันแฟร์ในโลกของเกม? ก็ง่าย ๆ เลย มีเล่นลีกเดียว แล้วก็ใครอยากเข้ามาแข่งก็ได้หมด แล้วก็ดูผลเลยว่าสุดท้ายแล้วอะ คนที่ได้แชมป์บ่อย ๆ อะ มันเป็นเพศอะไร มันอายุเท่าไร? แล้วส่วนใหญ่มันเป็นยังไง ดูจากเกมอื่นอะ เอาเกมอื่นก็ได้ เกมที่มันมีความใกล้เคียง โลกของ Dota พี่บวงเชี่ยวชาญโลก Dota ลีกใหญ่ ๆ ของ Dota เนี่ยเขาแบ่งเพศไหม? ผมเข้าใจว่าไม่แบ่งนะ มีในทีมหนึ่งมีปนชายหญิงได้เหรอ?
ผมเข้าใจว่าปนได้นะ พวก Dota พวก Counter เนี่ย มีแบ่งเปล่า? พวก พวกลีกใหญ่ ๆ ไม่มีแบ่งมั้ง อ้าว แล้วที่เขาบอกว่ามีแบ่ง คือที่เราเห็นชายหมดอะ มันอาจจะไม่ได้มาจากการแบ่งไง แต่ว่า เพราะว่าผู้ชายมันเล่นได้ดีกว่า มันเลยเป็นตัวจริงไง หรือว่ายังไง? ใช่ เคยอา เห็นผู้หญิง ผมจำได้ในบางการแข่งขันใหญ่ ๆ มีผู้หญิงมาเล่น ยังไง? ทางช่องแชตยังไม่เป็นเอกฉันท์เลยเนี่ย บางคนบอกแบ่ง ไม่ใช่รายการเล็ก ๆ ไอ้รายการเล็ก ๆ จัดเล่น ๆ แบบว่า Dota ลีกผู้หญิงมี แต่ว่ารายการใหญ่ไม่มีแบ่งนะ แต่ที่เห็นผู้ชายอย่างเดียว ก็เพราะว่าผู้ชายเล่นเยอะกว่าเฉย ๆ ไม่เกี่ยวกับสมอง คือผมพยายามจะดูเปรียบเทียบไปกับเกมใกล้ ๆ กัน แต่ว่ามีเป็นรายการที่ใหญ่กว่า ว่าเรื่องพวกเนี้ยเขา เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่พี่หมวก เกมแข่งกันมา 10 ปี 15 ปี เรื่องผู้ชายผู้หญิงความสามารถพวกนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหม่แล้วเปล่าวะ? แต่เราไม่รู้เออ ไง คือประเด็นคือผมไม่รู้ ผมก็เลยมาถามคนอืม ที่อยู่ในวงการเกมว่า ในปกติอะมันแบ่งเพศไหม? ในเกมอื่น ๆ น่าจะเป็นตัววัดที่ดีที่สุดแหละ ในคอมเมนต์ในกรุ๊ปบิ๊กบวงอะ ก็มีผู้หญิงหลายคนก็ออกมาซัปพอร์ตนี้ว่า เฮ้ย เราก็ยอมจริง ๆ เราจะไปแข่งไอ้พวกผู้ชาย พวกผู้ชายแม่งแข่งกันเดือดมาก อะไรเงี้ย ถ้าไม่มีลีกให้เราอะ เราไม่มีโอกาสเกิดเลยนะ มันก็ไม่ต่างกับกีฬากายภาพทั่วไปแหละ มันก็มีคนให้ความเห็นแบบนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะพี่บวง คือผมไม่ได้จะมาโจมตีหรือจะมาด่าอะไรไง แต่เราพยายามจะว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากจะให้วงการมันเติบโต อยากให้ทุกคนมันมีส่วนร่วมเนี่ย แล้วมึงจะใช้หลักการเดียวเหมือนกับกีฬาบาส อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะไม่แฟร์นะ ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เล่นเกมไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดจะแบบ เฮ้ย เอาว่าฝีมือมึงดีอะ มันก็ อืม นะ ใช่เปล่าล่ะ มันเลยพูดยากพี่หมวกสรุปหน่อยสิเรื่องนี้ เอาตรง ๆ นะ ถ้าจะให้ผมพูดตามตรง ผมไม่สนหรอก ว่า มันจะมีลีกผู้ชาย ลีกผู้หญิง หรือมันจะเป็นลีกเดียวกัน ผู้ชายมันจะสมองดีกว่า ผู้หญิงมันจะสมองดีกว่า อา มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใด ๆ ในชีวิตผม ผมไม่ได้เป็นนักแข่ง ผมไม่อืม ได้แคร์ แต่ผมอยากจะตั้งคำถามกับคนที่มีความคิดแบบนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดว่าแบบ เฮ้ย เพราะสมองผู้ชายผู้หญิงมันไม่เหมือนกัน อืม มันต้องมีการแบ่งลีก หรือเพราะว่ามันเหมือนกัน มันต้องรวมลีก ผมแค่อยากจะถามคนที่มีความคิดว่า โอเค สมองผู้ชายกับผู้หญิงแม่งทำงานต่างกัน เลยต้องแบ่งลีก ถ้าคุณมีความคิดแบบนั้นน่ะ ในการทำงาน ผู้ชายกับผู้หญิงก็ performance ต่างกันเปล่า? แล้วต้องจ่ายเงินผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงเปล่า? อ้าว มาแล้ว ไอ้เชี่ย ขึ้น 10X แล้ว พี่บ่วงหัวควาย อ้าว ใช่ไหม โดนไหม? เรื่องพวกนี้งานบางงานสมองของผู้หญิงอาจจะทำได้ดีกว่าผู้ชาย ใช่ไง งานแบบนั้นก็ต้องจ่ายเงินผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย มันอก็า คือความเท่าเทียมไม่ใช่เหรอ? ก็จ่ายตาม ผมไม่ได้จะperformance บอกว่าทุกงานต้องจ่ายผู้ชายเยอะกว่า อา ๆ ๆ ๆ อ้าว แต่ทำไมพอคุณฟังแล้วคุณไปแปลว่าแบบ เฮ้ย ผมเข้าข้างผู้ชาย ผมดูถูกผู้หญิง ไม่ใช่ ก็ในอืม เมื่อถ้าคุณมีมุมมองที่ว่าสมองของผู้ชายผู้หญิงมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ผู้ชายมีความสามารถในการทำแบบนี้ดีกว่า ผู้หญิงมีความสามารถในการทำแบบนี้ดีกว่า มันก็แยกเป็นงาน ๆ ไปสิ งานไหนที่ผู้ชายทำได้ดีกว่า ก็ควรจะได้รับผลตอบแทนดีกว่า เพราะ performance เขาดีกว่า งานไหนที่ผู้หญิงทำได้ดีกว่า performance ดีกว่า ก็ควรจะให้ผลตอบแทนเขาเยอะกว่าไหม? แต่วม่าัน ผมเข้าใจว่า ในความเป็นจริงเราก็ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ไม่ ในความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างงั้น เพียงแต่ว่า มันไม่ได้ใช้กับทุกงานและกับทุกคน คือ ใช่ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นระดับกลาง ๆ แล้วเนี่ย แน่นอนว่า performance มันมีผลต่อผลตอบแทนมึง แต่ว่าไอ้ที่เท่ากันมันน่าจะเป็นเบสอันล่างสุดไหม? เป็นเหมือนว่า เออ ขั้นต่ำ แบเพราบ ะว่า entry level อะ อย่างน้อยมึงงานอาจ ที่แบบว่ามันอไม่ได้า ต้องใช้ความสามารถมาก ใช่ไหม? เพราะว่าอย่างที่ไต้หวันเนี่ย ผมเวลาไปพวกร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมาก ๆ คือคนพิการจำนวนมากที่ทางรัฐบาลไต้หวันพยายามจะผลักดันเข้ามาในตลาดแรงงานให้เขามีงานทำไง เพราะว่าปกติแล้วอะ ถ้ามันไม่มีกฎหมายเนี่ย คนพิการอาจจะหางานสู้คนธรรมดาไม่ได้ แต่ว่าพออืมันมีอะม ไรตรงนี้เข้ามาช่วยเนี่ย แม้ performance เขาจะไม่เท่า แต่ว่าอย่างน้อยเขาได้ใช้ชีวิต มันก็จะเป็นเรื่องนี้ไหมพี่บ่ง หรือว่ามันยังไง มันคนละเรื่องไหม? ผมคิดว่ามันก็เรื่องเดียวกันนะ อา ใช่ไหม คืเอรื่มอังเนดียวกัน มีการดูแลคนที่แบบว่า โอเค ทุพพลภาพ อา ใหๆ ๆ ๆ ้แบบว่าเขามีโอกาสได้ใช้ชีวิต ก็เป็นเรื่องที่แฟร์ ใช่ อืม เรื่องงานอาจจะมีรายละเอียดที่เยอะอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นอืม กลับมาเรื่องเกม มันอาจจะต้องชี้วัดด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้ว เพราะว่าถ้าเราเอาอาอืรมณ์ไปม ใส่เนี่ย อาจจะผิดพลาดได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องตัดสินยังไงวะเรื่องนี้พี่บ่วง แต่ว่าเรื่องเนี้ยเราจะด่วนตัดสินอะพี่บ่วง เพราะว่าน้องเกียวเขายังไม่ได้ออกมาชี้แจงเลยนะ ปกติเนี่ย
เวลาเราเห็นดราม่าอะไรพวกนี้เนี่ยบางครั้งนี่เกมพลิกนะรถทัวร์คว่ำนะเพราะว่าเวลาเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วมันเป็นอีกเกมหนึ่งอะพี่บวงเราไม่ต้องรอน้องเขาออกมาชี้แจงก่อนเหรอเรื่องนี้ แน่นอนผมย้ำอีกครั้งไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดมันไม่ได้เป็นการตัดสินว่าใครผิดใครถูก แต่เราพูดจากข้อมูลที่เราได้ดูโหนกระแส ซึ่งในโหนกระแสวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับลองเข้าไปดู คนที่มาให้ข้อมูลในโหนกระแสคือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อืม ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักกีฬาในทีมเดียวกันใช่ไหมฮะหรือว่าพี่สันติโลทองที่เป็นนาย เรีย ก ก ส ว่า มาค หัว ม หน้าสมาคมกีฬาอีส อ่า ปอร์ต อื ของ ม ประเทศไทย อืม แล้วที่สำคัญเนี่ยพี่สันติโลทองเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยมีข้อมูลมีหลักฐานของการทำผิดกฎ อ่า ของการโกง อ่า ชัดเจน 100% มันผิดอยู่แล้วแล้วคือคลิปที่ถ่ายทอดสดก็มีหลักฐานอยู่ในนั้น มีการถ่ายรูปจากกรรมการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียกว่าหลักฐานมันค่อนข้างหนาแน่นมากตอนที่น้องโตเกียวเกิร์ลเนี่ยเขาพยายามบอกว่าเขาเป็นแพนิคพี่สันติก็บอกไปโรงพยาบาลเลย ปรากฏหมอตรวจออกมาแล้วกระเพาะอักเสบ อ้าว ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าไอ้กระเพาะอักเสบเนี่ยมาจากแบบเครียดลงกระเพาะหรือเปล่า จนถึงขั้นแบบกระเพาะอักเสบหรือยังไง ก็เป็นไป คือ ได้ ก็เรียกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการรอดูผลกันต่อไป อืม หรือแม้กระทั่งไอ้กรณีที่ว่าโหลด Discord มาลงในเครื่องทั้งที่ห้ามลง Discord อ่า แล้วใน Discord ก็นั่งกันอยู่2คนก็คือมี ID ของน้องโตเกียวเกิร์ลกับ ID ของอีกคนหนึ่งที่มา Smurf เป็น แล้วเขาก็กำลังสืบอยู่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยคือใคร อืม ซึ่งชื่ออะมันขึ้นอยู่แล้ว แต่นี่เขาไปขอดูแบบ IP ขอข้อมูล IP จากทางผู้ให้บริการเน็ตเลย เออ ก็คือเรียกว่าหลักฐานมันค่อนข้างมัดตัวมากแล้วอ้างอิงจากข้อมูลในรายการโหนกระแส แต่ก็ยังพยายามหาข้อมูลเพิ่มไปอีก แล้ว อืม ที่พี่สันติเขาบอกก็คือมันมีโอกาสที่มันอาจจะถึงขั้นไปถึงเรื่องทางกฎหมาย อืม เพราะว่าการแข่งใหญ่มันมีสปอนเซอร์เยอะ ใช่ แล้วพอมัน ใช่ มีเรื่อง เรื่อง แบบ เงิน นี้สปอนเซอร์เสียหาย ใช่ มันอาจจะมีการโดนฟ้องร้องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมย้ำอีกครั้งคือเราไม่ได้จะออกมาตัดสิน อืม ว่าเฮ้ยใครผิดใครถูกยังไง แต่นี่คือเรามาให้ข้อมูลจากข้อมูลที่เราได้ฟังมา อ่า แล้วคุณก็ไปวิเคราะห์กันเอาเอง หรือถ้าใครที่ไม่อยากเชื่อเราตั้งแต่แรก ก็ไปดูรายการโหนกระแสเองได้เลย แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูกันเองเลยครับ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณเชื่อว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบไหน คือมันก็ค่อนข้างไปในทางที่ว่าน้ำหนักมันเยอะมากแล้วอะผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะต้องออกมาชี้แจงยังไง แต่ถ้าใครได้ดูเห็นคลิปที่เขาตัดกันมาคือช่วงน้องเขาโดนโค้ชเข้ามาพูดคุยแล้วมึงเห็นแถวบ้านกูเรียกว่าอาการหมาสะดุ้งพี่บวกพวกรู้จักหมาสะดุ้งไหม คือโอ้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 คืออาการมันออกอะว่ามันมีอะไรแปลกๆนะแล้วพออ ม เนื้อเรื่องมันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ดูชัดเจนว่ามันน่าจะไปในทางนั้นแล้ว อืม ทีนี้สมมติว่ามันผิด100%พี่บวง น้องเขาออกมาขอโทษเนี่ย มันจบไหมมันถือว่าเคลียร์ไหมขอโทษแบบจริงใจอะได้ไหมแบบเชี่ยผิดไปแล้ว มันได้รับโอกาสมาหรือว่าแม่งความเสียหายมันใหญ่เกินไปที่แบบ ต่อให้มึงขอโทษมันก็ไม่ได้เหรอหรือมันจะยังไงเรื่องนี้ ผมว่าก็เหมือนเรื่องอื่นๆ อย่างที่ผมเคยพูดคำขอโทษก็เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องพูด ใช่ใช่ แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมันมี2เรื่องก็คือ1คือบทลงโทษ อืม 2คือหลังจากที่ขอโทษไปแล้วคุณปรับปรุงตัวหรือเปล่า อืม บทลงโทษเนี่ยถ้าเป็นเรื่องพวกนี้ใช้มาตรฐานทั่วไปก็คือแน่นอนคุณโดนแบนตลอดชีวิตอยู่แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์คือต่อให้คุณจะขอโทษจริงๆ คุณไม่มีสิทธิ์ขอ second chance คุณไม่มีสิทธิ์ขอโอกาสครั้งที่2ในเส้นทางนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเส้นทางอื่นในชีวิตคุณมันถูกปิด คือคุณจะไปทำอย่างอื่นอะไรมันก็ทำต่อได้ อันนั้นมันก็เป็นสิ่งของคนผมก็ไม่ได้จะแบบว่าเฮ้ยไปตามด่าตามอะไรผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย อืม แล้วหลังจากเนี้ยคือมันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วว่าโอเคใครจะเข้าไปดูน้องเขาต่อใครจะติดตามถ้าน้องเขายังอยู่ในวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์หรือเขาจะไปทำอย่างอื่นมันก็เรื่องของเขาผมไม่ได้จะแบบไปตามเช็ดตามล้างหรือ แม้แต่ว่าถ้าเรื่องมันจะไปถึงขึ้นลงขึ้นศาลมันก็คือวิบากกรรมหรือผลของการกระทำของเขาหรือเปล่าถูกไหม ใช่ อืม แล้วพี่บุ๋มคิ ถ้า ด มัน ว่า เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ยคำขอโทษมันก็แค่คำหนึ่งอืม เชีย อืม ความเสียหายมันใหญ่มากไหมพี่บวง สิ่งที่น้องโตเกียวเกิร์ลได้ตัดสินใจผิดพลาดทำลงไป ไม่ว่าจะตั้งใจหรือจะลนลานหรือจะกลัวประเทศชาติไม่ชนะเขาอาจจะรักชาติกันนะอยากให้ประเทศชาติชนะ ด้วยเจตนาอะไรก็ไม่รู้อะ ก็อาจจะเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่เก่งนะ ถ้ากลัวจะประเทศชาติจะแพ้
ก็ไปในทางนั้นให้กำลังใจสนับสนุนอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ อืม ไม่จำเป็นต้องมานั่งโกงแล้วก็จะบอกว่าแบบกูอยากจะให้ประเทศชนะ กูก็เลยไปโกงเองแม่งเลย มันไม่ได้ คนอื่นเขาก็มีฝีมือเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาด้วยการฝึกฝนมุมานะนะใช่ไหม ใช่ คือผมว่าคนที่สงสารคือน้องๆในทีมที่แน่นอนผมไม่ทราบว่ามีส่วนรู้ส่วนเห็นหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ว่าน้องๆคนอื่นไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็น ก็เป็นคนที่เรียกว่าได้รับผลกระทบไปด้วยแล้วก็น่าสงสาร ผมเองเข้าใจเลย เพราะว่าตอนที่มีดราม่าที่มันไม่ใช่เรื่องของผมเลย อืม แต่ผมได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกแย่เลยว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ กูไม่รู้อ่ะ มัน ทุกคนนึกว่ากูรู้ ทำไม แต่กูไม่รู้ ต้องมาโดนหางเลขไปด้วย อะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งเลยก็คือผมก็ถ้าถามว่าจะรู้สึกยังไงกับน้องคนที่พยายามที่จะโกงเนี่ย ผมเฉยๆคืออันนั้นมันก็เป็นเรื่องของน้องเขาแล้ว แต่ผมสงสารน้องๆคนอื่นมากกว่า เชี่ยเขาเรียกว่ามันโกงจนเคยตัวมันชินมาก มันแบบว่าไอ้เชี่ย เออ นึกว่ามันไอ้เชี่ยมันบ้ามากเลยพี่บอกกันที่มึงไปนั่งอยู่แล้วมีกล้องประมาณแบบ4 ตัว 5 ตัวอยู่ข้างหน้ามึง มีโค้ดมีกรรมการเดินอยู่ข้างหลังแล้วเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องมึง แล้วมึงจะไปกดโหลด Discord มา คือ เออ ไอ้เชี่ยมันต้องไล่หนทางขนาดไหนมันถึงตัดสินใจแบบนั้นอะเชี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความไร้หนทาง ผมคิดว่าแบบคือมันเป็นเรื่องปกติของคนโกหกนะ ที่มันจะโกหกไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งไอ้คำโกหกมันจะมามัดตัวเราจนเราดิ้นไม่หลุด เชี่ย มันมีอยู่แค่2ทางคือ the show must go on คือมึงก็ต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ มึงก็ต้องปลาไหลต่อไปเรื่อยๆ จนมึงโดนจับได้ หรือมึงก็ต้องมายอมรับเอง ซึ่งไม่ว่าทางไหนคือมันเหี้ยทั้งคู่แล้ว อ้าว มันก็แค่นั้นเลยอ่ะคือเว็บออฟไลน์ที่แบบคำโกหกที่เขาปั่นขึ้นมา ตอนแรกๆเขาไม่ได้คิดมาถึงตรงนี้หรอก เชี่ย แต่ว่าคือมัน1แล้วไป2แล้วไป3รู้ตัวอีกทีคือคำโกหกแม่งมีเป็น100แล้วอ่ะมันดิ้นไม่หลุดแล้วไง แล้ว ไอ้ เป็น ตอนที่มันยังมีน้อยๆมันก็ดิ้นหลุด เป็นพี่บวงจะโกหกต่อไหมไหนๆก็พังแล้วไอ้เหี้ยก็กูก็ยืนแข็งไว้ดิสบายๆไว้เลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเลือกที่จะโกหกต่อ เข้าใจได้ เพราะว่าเข้าใจได้คือผมก็เคยเป็นตอนเด็กๆ เวลาแบบเราโกหก แล้วตอนเด็กๆ เราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไง อืม มันก็เป็นแบบนี้เลย พอคำโกหกมันเริ่มมามัดตัวเราแล้วอ่ะมันก็ร้อนรนแล้ว แล้วแบบพอมันรนน่ะ เหตุและผลมันกระจุยกระจายไปแล้ว มันในหัวมันไม่ได้คิดหรอกว่า เอาตัวรอดแล้ว ไอสิ่งที่เราจะโกหกต่อมันจะเนียนคนมันจะเชื่อ อ่า แต่มันแบบมันต้องไปต่อคือกูไม่ยอมที่จะโดนจับอ่ะนึกออกใช่ปะ เข้าใจ จนสุดท้ายยังไงก็ไม่รอดมันดิ้นไม่หลุด เชื่อเอ้ย อืม แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติอะพี่บวงที่สังคมเขาติดตามเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็เหมือนเราเหมือนกูแหละกูไม่รู้จัก ROV หรอก แต่ว่า อืม ในมุมของเจ้าภาพจัดงาน และนี่น่าจะ อืม เป็นการแข่ง ROV ครั้งแรกในซีเกมด้วยมั้งหรือว่ามันเคยมีมาก่อนแล้ว แล้วเอาออกไป เหมือนจะเป็นครั้งแรกของลีกผู้หญิง ครั้งแรกของ ก่อนหน้านี้ ลีกผู้หญิง มี ROV แต่เป็นลีกผู้ชายนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นครั้งแรก มันเสียหายกับภาพลักษณ์ของประเทศมากไหมในมุมของผู้จัดงานหรือว่าคนส่วนใหญ่มันเข้าใจได้ว่าไอ้ที่มันเป็นปัญหาเลอร์ส่วนบุคคลมันไม่เกี่ยวกับประเทศชาติหรอกพี่บงมองเรื่องนี้ไง ผมคิดว่ามันก็มีผลกระทบส่วนหนึ่ง แต่ว่าหลักๆ มันน่าจะขึ้นอยู่กับการจัดการของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือส่วนหนึ่งที่มันยังเป็น saving grace หรือว่าส่วนหนึ่งที่มันยังแบบทำให้มันไม่เสียหายไปมากกว่านี้คืออะไรรู้ป่ะพี่บิ๊ก คือ คนที่จับได้ว่าน้องเขาพยายามจะโกงก็คือกรรมการคนไทย โค้ชไทย คืออย่างน้อยๆ มันยังมีเรื่องนี้ที่มาแบบ เฮ้ย จริง ไอ้เชี่ยมาคานไว้ว่า มึงแยกเป็นคนๆได้ไหม กูคนไทย กูก็จับคนไทยด้วยกันเองนะ กูก็ไม่โอเคกับการที่มีเพื่อนคนไทยแบบพยายามจะโกง จริงอย่างน้อยๆมันยังมีเรื่องนี้ แต่ผมไม่ได้จะบอกว่ามันก็ไม่ได้รับผลกระทบนะ มันก็ได้รับผลกระทบจริง โดยเฉพาะกับน้องๆในทีมหรือสปอนเซอร์ ใช่ไหมฮะ ใช่พี่บงพูด อืม ถูกประเด็นนี้ ถ้าเกิดว่าโดนจับโดยโค้ชแบบ สมมุติว่าเขมรนั่นอยู่นะแล้วโค้ชเขมรมันมาจับได้นะโอ้โหกูบอกให้ โอ้โห มึงเละ มึงโดนด่ายันลูกบวชอ่ะ ไอ้ มึงโดน เหี้ เข ย มรเล่นอะเผลอๆหุ้นเซนแม่งแชร์ โอ้โหนี่ถือว่าเรื่องนี้ช่วยได้เยอะมากที่คนไทยเราจับกันเองนะเพราะว่า ผมได้ยินว่ากรรมการกลางทางฟิลิปปินส์เนี่ยเหมือนรู้แล้วแต่ว่ายังปล่อยให้เล่นต่อ แต่ว่าโค้ชเราเข้ามาจี้ประมาณนั้น แล้วก็ให้เปลี่ยนตัว
ใช่ไหมแต่สุดท้ายกรรมการเข้ามาจี้ใช่ ไปต่อไม่ไหวแล้วทั้งน้องทั้งทีมที่เป็นคนอื่นๆน่ะก็ต้องตัดสินใจถอนตัวด้วยตัวเองคือสมัครใจถอนตัวไม่ได้เขาก็โชว์ โดนไล่ออก Spirit นะใช่ เอาถือคืว่าอจริงๆเนี่ยดีทีมมี6คนแต่เกมเล่นแค่5คนโดนแบนไป1คนตัวสำรองก็ยังลงได้อา แต่ว่าน้องๆในทีมคนอื่นเขาคุยกันอาอันนี้เขาเล่าในรายการโหนกระแสนะๆใช่เขาก็แบบว่าโอเคเราแสดง Spirit ว่าเราก็ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันๆก็ดีเพื่อไม่ให้มีข้อกังขา ใช่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีประเด็นสุดท้ายเรื่องนี้คือเรื่องของการชูนิ้วกลางแล้วโดนด่าเออเยอะมากเรื่องนี้เป็นปัญหาอันนี้มากไหมผมให้กลางๆ ไม่ได้มีปัญหามากไหมสำหรับพี่บวงเรื่องนี้ผมพอเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเรื่องนิ้วกลางอะให้แบบ50-50แล้วกันมันเป็นจังหวะที่แบบเขาคุยกับเพื่อนแล้วแบบนั่งอย่างเงี้ยหรือแบบแบบเนี้ยเพราะบางทีผมก็นั่งทำแบบนี้อาเออโดยที่เราไม่ได้แบบตั้งใจเราไม่รู้ตัวแต่ว่าผมให้กลางๆพี่บวงผมไม่โทษแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ผิดคนที่เขาบอกว่าผิดคือว่าไอ้เชี่ยมึงนั่งอยู่บนแท่นแล้วเหมือนมึงกำลังขึ้นไปรับงานบนเวทีอะตอนนั้นน่ะทุกวินาทีมึงต้องรู้ดิว่ากล้องมันจับมึงตลอดเวลาแล้วมึงจะมาแบบว่ามาชูนิ้วกลางเล่นกับเพื่อนเนี่ยแค่มึงชูเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้แล้วบางคนก็บอกงี้คือบริบทมันคนละบริบทอะมันเป็นการนั่งแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยคือถ้ามันนั่งอย่างเงี้ยมันชัดเจนว่าแบบเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยอยู่ๆมึงมานั่งอย่างเงี้ยนะ แต่อันนั้นน่ะคือพี่บิ๊กลองไปดูบริบทมันคือเขานั่งคุยกับเพื่อนแล้วเขานั่งเหมือนแบบทาบนิ้วอยู่ไม่แต่เขาบอกนึกออกใช่เอ๊ะเปล่าเราไม่รู้เขายังไม่ชี้แจงใช่ไหมว่ายังไงใช่เขายัอ๋องไม่ชี้แจงเพราะฉะนั้นผมว่าเฮ้ยต้องแยกบริบทกันนะอาๆๆๆบางทีแบบเรื่องบางเรื่องอะคือกาลเทศะผมเข้าใจแต่ว่ามันมือมันไปเองอะคนมันชินบางทีผมว่าทุกคนมันมีบุคลิกแย่ๆในตัวที่เรารู้แหละว่ามันแย่แต่บางทีมันชินแล้วเราก็ทำไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวในขณะที่แบบคนอื่นก็เห็นอือย่างแบบบางมคนกัดฟันๆอาอะไรแบบนี้บางคนแบบว่าชอบนั่งกระดิกขาอาคือต่อให้ไปอยู่เวทีใหญ่อะถ้าคุณไม่รู้ตัวมันก็ทำได้เพราะใช่ฉะนั้นผมๆๆถึงได้บอกว่าอันนี้ผมให้50-50อาผมไม่ได้ปกป้องแต่ผมก็ไม่ได้จะด่าอืมผมว่ามันไม่ใช่พ็อยนต์หลักมันเป็นถ้าจะเรื่องไปลงอะก็มันไปลงเป็นเรื่องเล็กพ็อยนต์หลักว่าแบบพอยต์หลักคือโกงเขาพยายามจะโกงอาก็ว่าไปตามผิดอันนี้อาแม่งแบบแม่งเหมือน Gossip Girl อะอาสำหรับๆๆๆผมอะอืม อืมเพราะฉะนั้นในประเด็นที่ว่าแม้การโกงมันยังไม่เกิดขึ้นน่ะแต่ว่าความพยายามมันได้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นความผิดความหนักมันเท่ากันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็เรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวกันไปค่อนข้างเยอะแต่คนจำนวนมากบางคนก็ชินแล้วเพราะบอกว่าเชี่ยก็เมืองไทยเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮมันก็บางคนเขาแบบว่ามีภูมิคุ้มกันแล้วไงพี่หมวกเรื่องแบบเนี้ยอืม อาใช่ไหมแล้วพี่หมวกมองไงผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับวงการ e-sport ในไทยเลย อืมเป็นเรื่องใหญ่เลยที่แบบว่าในอนาคตก็ต้องมีมาตรการดูแลให้เข้มงวดมากขึ้น การคัดตัวเออเรื่องของข้อผิดพลาดในอดีตก็เอามาเป็นบทเรียนดีกว่า ไม่ใช่มานั่งด่าทอกันว่าแบบเฮ้ยโค้ชมึงพลาดแบบนั้นแบบนี้ได้ยังไง มันเกิดขึ้นแล้ว ก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุด moving forward ไปต่อข้างหน้าคำถามเล็กๆของผมก็คือว่า เวอืม ลาคัดตัวนักกีฬาพี่บวงมันไม่ได้ต้องเล่นออฟไลน์กันวะมันเล่นออนไลน์กันเหรอวะคัดตัวนักกีฬาผมคิดว่ามันก็ทำเป็นออนไลน์ได้นะ เหรอคือมันก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่มีใครแบบว่าเคยสงสัยมาก่อนไงหรือความสงสัยมันมีไม่มากพอไงมันก็คัดออนไลน์ได้ผมว่าคัดไอ้ .A ก็มีนะไปแข่งซีเกมอะ อา .A ก็น่าจะคัดออนไลน์นะคือผมเป็นคนวงการ .A ไงผมนึกภาพออกเลยว่าเฮ้ยถ้าจะคัดตัวแล้วแบบคนที่มีชื่อเสียงที่แม่งจะมาโดนโป๊ะทีหลังว่าแบบเสมอมามีความเป็นไปได้ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีบทเรียนมาแล้วทุกคนในคอมมิวนิตีก็ไม่ได้แบบมีความตะขิดตะขวงอะไรแบบเนี้ยไม่คิดว่ามีใครจะมาจะทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะเออส่วนไอ้ตอนออฟไลน์อะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาคัดออฟไลน์ก็จริงแต่ไม่ได้มานั่งเช็กเครื่องไง อืมันไม่ได้มมันไม่ได้เหมือนตอนไปอยู่บนเวทีที่แบบแม่งมีการเช็กเครื่องรัดกุมแม่งมีกล้องอยู่ทุกทางอืมออฟไลน์ก็แบบอาจจะมานั่งแต่ว่าแบบเฮ้ยเครื่องใครก็เครื่องมันต่างคนต่างดูแลเครื่องตัวเองไปแล้วก็มีการแบบใช้ Discord หรือ TeamViewer ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมหน้าจอหรือเป็นการแบบเล่นให้เข้ามาอืมผมว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะทำได้เพราะว่าเราไม่ได้รัดกุมพอซึ่งผมย้ำอีกครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันไม่เคยมีเกิดขึ้นมันไม่มีใครคาดคิด อืมก็ไม่อยากจะกล่าวโทษ
อ่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โอเค อืม ก็เรียกว่าหลังจากนี้ไปนะฮะ สิ่งที่น้องโตเกียวเกิลได้ฝากไว้กับซีเกมก็คือ ต่อไปนี้การคัดตัวนักกีฬาหรือว่ายังไงก็คงจะมีความเข้มงวดมากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาอะไรอย่างนี้ที่เรียกว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเจออะนะก็อยากได้คนเขาแข่งกันเต็มที่คนที่มีความสามารถก็ได้โชว์ performance แล้วก็ประสบความสำเร็จในมุมที่ตัวเองได้ฝึกฝนมาเรียกว่าเชยตามหัวไลฟ์เลยฮะ งามไส้ไทยแลนด์ งามไส้ไหมพี่บวง ก็เรียกว่างามไส้นะ งามไส้นะ แต่ว่า เออ ยังดีอย่างที่พี่บวงบอก ยังดีที่เราไม่ได้ปกป้องคนผิด เราก็ อืม ทำเต็มที่ทั้งหมดเท่าที่เราทำได้ก็เรียกว่ากลด่ากันทั้งประเทศไอ้เชียร์ทาง Facebook อะมึงไม่หาคนเข้าข้างน้อย ผมบอกเลย อืม แบบว่า 99.82% ที่ลุมกระทืบกันไปนะ ก็โอเค ประมาณนี้ถือขอให้น้องตัดสินใจออกมาพูดกับสังคมให้ดีที่สุดแล้วกัน ผมว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่ต้องมานั่งแบบฆ่ากันหรือเอาเข้าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็สำหรับผมมันก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้คนมันมีความกล้าหาญเหมือนกับที่น้องกล้าไปโหลด Discord นั้น น้องก็กล้าออกมาคุยนิดนึง ไม่ใช่หายไปเลยตอนนี้รู้สึกได้ข่าวว่าแบบปิดทุกช่องทางโซเชียลมีเดียพี่บวงเจอ อืม แต่มันหนักไหมพี่บวงมันเป็นน้องเขาอะโดนแบบน้องเขามัน หนั อ่ว ก มอยู่ คือผมว่าน้องเขาไม่กล้าออกมาพูดอะไรแล้ว ก็หายเงียบ คิ ๆ ด ไป ว่าน่าจะพยายามแบบว่าหายไปจากออนไลน์ หายไปเลยนะไอ้เชี่ยเอ้ย แต่อาจจะไปโดนตามเป็นเรื่องของทางกฎหมาย ใช่ๆๆ